Food Truck Battle Thailand ซีซั่น 2 สัปดาห์นี้เราอยู่ในคาเฟ่แมวนะคะน้องๆน่ารักมากเลยเคยเสียเงินให้แมวแบบแพงที่สุดคืออะไรเต้นมีโซฟาใช่ไหมครับแล้วเต้นเห็นแบบโซฟาแมวมันเล็กไปก็เลยซื้อโซฟาคนละหนึ่งมาให้คือผมเคยซื้ออันนี้ไปครับปลอกคอให้เขาเห็นแล้ว10,000 กว่าบาทครับ Food Truck Battle Thailand ซีซั่น 2 วันอาทิตย์บ่ายโมง 35 นาทีทางช่อง 8